ไม่น่าเชื่อว่าเราจะมาถึงทวีปสุดท้ายจริงๆครั้งหนึ่งในชีวิตกับการมาเหยียบทวีปใต้สุดของโลกการเดินทางไกลเพื่อมาฝากรอยเท้าไว้บนผืนน้ำแข็งบนพื้นที่ที่มีแต่ความเงียบแอนตาร์กติกาและใครจะไปคิดว่าความสวยงามที่นี่กลับซ่อนเรื่องราวบางอย่างในอดีตที่เคยเกิดขึ้นมีคนถามก่อนลงเรือว่าแล้วที่ลาวานกี่ตัวที่นับได้เขาพูดว่า 5,000 ตัวไม่ใช่ทั้งหมดนะต่อฤดูกาลจริงเหรอ5,000 ตัวตามรอยเรื่องราวอดีตของการล่าวาฬที่ทิ้งความทรงจำกระจัดกระจายอยู่ทุกพื้นที่บรรยากาศที่รอคอยที่เราจะได้ดื่มด่ำพระอาทิตย์ตกบนเรือใบลำนี้และเรื่องราวที่เราไม่คิดว่าจะเจอถ้าเราไม่ได้มาที่แห่งนี้จะมีอะไรบ้างปะเดินทางไปสำรวจทวีปสุดท้ายด้วยกันค่ะแบ็คแพคเกอร์สู่ลูกเรือล่องเรือใบอายุ100 ปีสู่ทวีปสุดท้ายในชีวิตแอนตาร์กติกา19 วันหลังจากนี้เกาะเรือให้แน่นฉันจะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดให้ได้เลยพร้อมแล้วลุยหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะเราใช้เวลาอยู่หลายวันค่ะเพื่อที่จะล่องเรือฝ่าช่องแคบเดรกนะที่ขึ้นชื่อว่าเป็นน่านน้ำที่อันตรายที่สุดของโลกนะเพื่อมายังแอนตาร์กติกาคือเรียกได้ว่าโหดสมคำล่ำลือจริงๆค่ะแต่สุดท้ายแล้วจากเรื่องราวต่างๆมากมายเราก็ผ่านมันมาได้ก็เดินทางเข้าสู่ความสงบณดินแดนสีขาวสวัสดีวันที่เท่าไหร่แล้ววะไม่รู้แล้วลืมวันลืมคืนหมดแล้วมันตื่นตลอดเวลาทุกคนจากที่เราแบบว่าทำงานกันอย่างหนักหน่วงนะฮะและวันนี้ก็มาถึงจะได้พูดคำนี้แล้วยินดีต้อนรับสู่แอนตาร์กติกาก็เดี๋ยวเช้าวันนี้นะคะเราก็จะได้ไปแตะแผ่นดินขั้วโลกใต้กันละตอนนี้กำลังเตรียมตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ทำความสะอาดรองเท้ากระเป๋าทุกอย่างนะคะจริงๆทำไปแล้วแหละช่วงที่แบบว่างๆเนาะต้องมีเซ็นเอกสารว่าแบบว่าเฮ้ยเราเคลียร์รองเท้านะไม่มีดินนะไม่มีหินนะไม่มีพืชพันธุ์อะไรต่างๆที่ติดอยู่ใต้เท้านะอะไรอย่างนี้ซึ่งก็พร้อมนะคะให้ดูนี่เรียบร้อยปะก็เดี๋ยวสถานีแรกที่เราจะไปลงจอดกันนะคะนั่นก็คือยันคียันคีไอซ์แลนด์ใช่ชื่อเกาะซึ่งถ้าจะให้ดูจากแมปพี่ทัศน์เป็นแมปได้ไหมนี่ถ้าดูจากแผนที่นะฮะเราจะไปกันที่เกาะตรงนี้ซึ่งเราก็จะเที่ยวกันบริเวณนี้เนาะแล้วก็ไปบริเวณนี้ซึ่งถ้าซูมเอาขึ้นมานั้นแอนตาร์กติกายังมีอะไรอีกเยอะที่เราไม่ได้ไปนะเราจะไปแค่จะงอยเล็กๆนี้เท่านั้นในทริปนี้ไม่น่าเชื่อจริงๆว่ามันใหญ่เกินใหญ่เหลือเกินแถวนี้เลยยอดติ่งทั้งหมดของทั้งหมดตรงนี้ที่เราจะไม่ได้ไปใช่มันใหญ่มากเนอะมันถึงเป็นทวีปไงคือตรงนั้นขั้วโลกเหนือไม่ใช่ทวีปเป็นแค่ขั้วโลกใต้ที่เป็นทวีปเพราะว่ามันเป็นแผ่นดินจริงๆอ่ะมันใหญ่มากจริงใช่ซึ่งตรงนี้คิดว่ามันไม่ใช่คนทั่วไปจะเข้าไปได้มันต้องเป็นแบบ scientific เป็นแบบนักวิทยาศาสตร์หรืออาจจะมีความลับบางอย่างที่ปิดซ่อนอยู่ในแอนตาร์กติกาก็ได้ตามหามนุษย์ต่างดาวหลังกำแพงหนังไปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าการแตะแผ่นดินขั้วโลกใต้นั้นแล้วก็เจออะไรบ้างไปเดินทางไปกันแล้วตอนนี้เราก็ใส่ชูชีพเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่เตรียมที่จะขึ้นโซเดียกก็คือคล้ายๆดิงกี้นะดิงกี้คือเรือยางเล็กๆนะคะที่เขาจะให้เราโดดขึ้นไปแล้วเราก็จะต้องล่องไปสู่แผ่นดินเนาะเพราะว่าเขาไม่ให้เรือลำใหญ่เข้าไป Sorry. It's okay. Yes. I will make photo for you two together. Oh, yeah. Yes, not, you know, we didn't have photo together. No, I'll make a picture when we are on shore. Okay, deal. I will make a photo of you too. Ah? Yeah. Oh, with you. With my lover. My friend. Box. Box. Okay. เ
โอเคแล้วเราก็มาอยู่บนเรือโซเดียม เรียบร้อย โคตรเท่เหมือนเห็นในสารคดีตอนเด็กๆ ไม่น่าเชื่อว่าอีฉันนั้น ได้มาเหยียบเองเลย แล้วดูดิ ข้างหลังเรา Thank you. ว้าวเริ่มแล้วเนี่ยของแท้ของจริงไม่น่าเชื่อว่าเราจะมาถึงทวีปสุดท้ายจริงๆร่างเปล่ามากเลยว่ะ มันเป็นทวีปที่ไม่มีคนอยู่ เป็นทวีปของเพนกวินกับแมวน้ำกริ๊บทุกคนจะเดินคือต้องค่อยๆย่องเกรงใจธรรมชาติ เกรงใจธรรมชาติจริงๆนะมันเงียบเกินไป เราจะคุยกันแบบเสียงปกติก็ไม่ได้ไม่รู้ทำไมด้วยไม่มีใครห้ามด้วยมันรู้สึกเกรงใจน้องแมวน้ำกับเพนกวิน มันจะที่มีที่ไหนในประเทศไทยวะที่แบบกว้างขนาดเนี้ยแล้วไม่มีคนเลยอะ พูดถึงส่วนไหนของโลกก็ได้ไม่ต้องประเทศไทย ไม่กว้างขนาดนี้มีแค่เราอะถ้าแบบไม่มีเรือลำนี้มาพี่คิดดูสภาพตอนที่มันไม่มีคนตอนเนี้ย ไม่มีอะไรเลย เมืองร้างมากเลยนี่คือยังมีเสียงทางมีเสียงคนเดินเพราะว่ามีเรามา แต่ถ้าไม่มีอะ กิ๊บ กิฟจริงๆอะ ไปต่อดีกว่าไปดูนกเป็นที่ต่อดีกว่า ซึ่งกฎระเบียบของการที่เราจะขึ้นแผ่นดินในโคโลกใต้เนาะอย่างที่บอกว่าทริปเรานะคะก็คืออยู่ภายใต้ของ ISO ก็คือแบบเป็นองค์กรที่ดูแลแล้วก็คุ้มครอง แอนตาร์กติกา ค่ะเขาก็จะมีกฎสำหรับนักท่องเที่ยวเนาะและหลายกฎมากจำไว้เลย เพราะว่าอันนี้ก็ต้องใช้ในทุกๆครั้งที่เราขึ้นมาแผ่นดิน ก็คืออันแรกเลยที่ทุกคนเห็นก่อนที่เหลือ ก็คือเราต้องล้างรองเท้าบูทเราล้างรองเท้าบูทให้สะอาดแล้วก็ห้ามมีแบบดินห้ามมีหินห้าม เศษทุกอย่าง เศษทุกอย่างทิชชู่เวลาเราหยิบของในกระเป๋าอ่ะ ก็ต้องห้ามมีห้ามเราระวังให้มันแบบห้ามตกออกมาห้ามมีอะไรแตะพื้นขายกเว้นแค่เท้าเราเท่านั้น ใช่เข่ายังไม่ให้เอาลงเลย ขาห้ามเอาลงคือถ้าจะ ห้าม ถ่า นั่ ย ง รูป ย อะ องๆ ถ้าจะถ่ายรูปกูนั่งได้แค่นี้เลย แล้วก็นิดนึงแต่ว่า ห้ามเข่า ห้ามคุกเข่าห้ามนอนห้ามนั่งห้ามเอากระเป๋าวางบนพื้น แล้วก็อีกอันหนึงก็คือตอนนี้มีมาตรการด้วยความที่ว่าตอนนี้โคโลกใต้มีไข้หวัดก็เลย ไข้หวัดนก ไข้หวัดนกเข้ามาระบาดก็เลยมีมาตรการว่าห้ามเราเนี่ยเข้าใกล้สัตว์เกิน5 เมตรแล้วก็ถ้าสัตว์เดินเข้ามาใกล้เราก็ต้องถอยให้ไกลกว่า5 เมตร แต่ว่าถ้าเป็นแนวน้ำคือ15 เมตร หมอ แนวน้ำเขาไม่ใช่5 เมตร 15 แล้วก็เขาบอกว่ารวมถึงไม่ใช่ตัวเรา5 เมตรนะไม้เซลฟี่อ่ะก็ต้องห้ามเข้าใกล้ในระยะ5 เมตรด้วยคือเขาบอกแม้กระทั่งระยะทางของไม้เซลฟี่อ่ะว้าวคือ5 เม เป๊ะ ตร มาก ใช่ห้ามตอนแน่นอนถ้ามันห้ามขนาดนี้ก็คือห้ามหยิบห้ามจับห้ามเก็บห้ามอะไรทั้งสิ้น คือเอาไว้ได้แค่ฟุตวิดีโอแล้วก็รอยเท้าเราที่ฝากเอาไว้ในแผ่นดินอันตาร์กติกาเนาะ และเราก็กลับมาบนเรืออีกครั้ง ข้างล่างเหมือนคนละโลกคนละเรื่อง Amazing Antarctica สุดๆ เดี๋ยวเราจะต้องเก็บของแล้วก็ไปกินข้าวเที่ยงกันนะคะ
ตอนนี้มือแข็งจับอะไรแบบไม่ได้ข้างนอกมันแบบมันเย็นมากแล้วถุงมือเราน่าจะบางเกินไปถอดกางเกงไม่ได้ มือแข็งช่างมันใส่ให้อย่างนี้แหละ Very well. Hi Hello. Did you have a nice time? Yeah very amazing Can I just one spoon One spoon. There you go, lovely. Thank you so much You're welcome. I'll have some soup, please. ข้าวเที่ยงของเราในวันนี้เหลือจะเชื่อเหมือนกันนะยังไม่รู้สึกตัวเองแบบว้าวถึงขนาดนั้นไม่รู้สิการที่ได้คิดว่าเรากำลังจะไปอาจจะตื่นเต้นมากกว่าทำสำเร็จแล้วก็ได้แต่ตอนนี้รู้สึกเหนื่อยมากเพราะว่าอยู่ข้างนอกประมาณเขาให้เดินประมาณ3 ชั่วโมงอ่ะทุกคน3 ชั่วโมงตอนนี้บ่ายโมงกว่านะถือว่าเขาให้เดินนานมากเพราะว่าถ้าแบบเรามาเรือครูซใช่ไหมที่แบบว่า100 กว่าคน200 คน300 คนอะไรเงี้ยการที่จะอยู่บนแผ่นดินอ่ะเขาจะให้เวลาแบบน้อยมากๆแบบว่าอาจจะแบบครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงนึงต่อคนอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่ว่าเรือเราอะมาแค่แบบ30-40 คนเขาก็เลยให้อยู่บนแผ่นดินนานมาก2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงอะทุกคนแบบแล้วมันหนาวมากแบบหนาวจนแบบมือแข็งไปหมดบ่ายวันนี้เขาก็จะพาเราไปดูอีกจุดหนึ่งก็คือเหมือนตอนเนี้ยจะไม่ได้มีการเข้าเวรเหมือนที่ก่อนหน้าแล้วก็จะเป็นแบบเที่ยวชิลๆเรียนรู้ธรรมชาติเรียนรู้ขั้วโลกใต้ไป inflate, you can't go out, you can come in and then lock it. Yeah? พร้อมสำหรับแลนดิ้งที่2หรือยัง พร้อมเลยครับ บ่ายวันนี้อากาศอุ่นขึ้น มาก ไม่หนาวเท่าเมื่อกี้นี้ ใช่ท้องฟ้าเปิดไว้มันฟ้าสดใส นี่ที่เราจะไปคือตรงนู้นข้างหลังโน้น เย้ ไปขึ้นโซเดียกกันดีกว่า ใช่ตรงนี้จะเป็นโซนของ Ah, damn. ชินสแตรปเพนกวินที่มันจะมีเพนกวินที่มันมีลายเป็นเส้นสีดำอะ เออ มันจะเป็นโคโลนีของมันใช่เราจะพาไป คาร์ลนี่ก็คืออาณาจักร อย่างที่เห็นอยู่ที่เป็นฝูงใหญ่ๆหลายพันตัวเดี๋ยวเราจะไปดูกัน สปีชีส์ที่ 2 ที่จะได้เห็นแบบเยอะๆวันนี้ และเราก็มาถึงอีกฝั่งหนึ่งของเกาะแล้วนะฮะ นี่ น้องแพนกวินมายืนต้อนรับคืออันนั้นเป็นเรือของอดีตที่เขาเคยล่าวาฬแต่ไม่ใช่เรือไว้ล่าวาฬแต่เป็นเรือที่เขาเอามาเอาแบบว่าล่องไปเพื่อเอาน้ำแข็งมาละลายเป็นน้ำเอาแบบเป็นหนึ่งในเรือในการทำงานแล้วกัน ก็วาล่าวานดูเรือเท่านี้น่าจะโดนวานล่ามากกว่า แต่ว่าเขาบอกว่าจะเห็นเรืออย่างเงี้ยทั่วไปของแอตแลนติกาเลย อ่า อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในซากที่เขาแบบทิ้งไว้ ตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางอาณาจักรของเจ้าแพนกวินที่ชื่อว่าชินสแตรปนะคะ ก็คือจะเห็นว่าแบบเป็นแพนกวินที่มีเส้นดำๆตรงนี้เนอะแล้วก็เขาบอกว่าบนที่อันตาร์กติกาเนี่ยเราจะเห็นแพนกวินอยู่3 ชนิด ก็คือมีเจ้าชินสแตรปตรงนี้ แล้วก็มีจิ้นตู้แล้วก็มีเจ้าอเดลี่นะ3 ชนิดนะแล้วก็อีกชนิดหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเป็นชนิดนี้ชนิดตัวนี้ไม่ค่อยอยากเจอเท่าไหร่ ไอ้ที่มันตัวใหญ่ๆอะค่ะ คิงเพ ยาน ก กวินเอ็มเพอเรอร์เพนกวิน คิงจักรพรรดิอะไรอยู่เนี่ยเขาบอกว่าอันนั้นหายากมาก แต่ว่าที่เราจะได้เห็นกันในทริปนี้ก็คือจะเป็น3 ชนิดนี้นะคะนี่ที่เขาจะอยู่เป็นคอลอนี่ก็คืออาณาจักรแบบนี้ เยอะมากๆเมื่อเช้าเราน่าจะเห็นเป็นเจ้าเซนตูไป ที่เราเห็นน้องวิ่ง แต่ว่าก็เห็นเจ้า เจ้าชินแทรปด้วย ชินสแตรปด้วยนิดหน่อยตัว2 ตัว 3 ตัวที่ฝั่งนู้น แต่ย้ายมาฝั่งนี้จะเห็นเป็นชินสแตรปเยอะกว่า เพราะว่าเขาจะอยู่เป็นฝูงๆเนาะซึ่งพี่เคยเห็นอะไรหรือเปล่าที่มันไวรัลในข่าว อะไร ที่มันเป็นแพนกวินหันหลังตัวเดียวแล้วมันเดินออกมาจากฝูงอะมันจืดเป็นฝูงใช่ไหมแล้วก็มีแพนกวินตัวหนึ่ง
ที่เดิน เดิน ไป คอตกมา แล้วก็หันหลังกลับมาดูฝูงแล้วก็เดินจากไป แล้วมันดังเพราะอะไร ก็เหมือนแบบมีหลายคนมาตีความว่าแบบมันตีความได้หลายแบบก็แบบว่าบางทีถ้าแบบเราอยู่ในที่ที่ไม่ใช่ แล้วก็แค่เดินออกมาถึงแม้ว่าจะเปล่าเดียวมันจะเดียวเราก็แค่หันหลังกลับไปมองครั้งเดียวแล้วเราก็จะไม่หันกลับมาอีก ดึงดาวมาได้สัก แต่ความเป็นจริงแล้วมันคือมันรู้ตัวว่ามันป่วย อันนี้คือที่เขาวิเคราะห์กันมา คือมันรู้ตัวว่ามันป่วย แล้วมันกลัวว่ามันจะอยู่แล้วมันจะแพร่เชื้อให้กับฝูงมันก็เลยดอกมา มันฉลาดขั้นมนุษย์เลยนะแบบรู้เสียสละตัวเองเพื่อส่วนรวมอะไรแนวๆนี้ น่าสนใจต้องไปอ่านเพิ่ม ใช่ นั่นแหละที่มันไวรัลไปทั่วโลก นี่เราต้องนู้นนะคะ เราจะเห็นบ้านแดงๆ เห็นปะที่เขียนว่าคัมมาร่าศูนย์วิจัยของอาร์เจนตินาพี่ไกด์บอกว่าไม่มีคนอยู่แล้วเหมือนแบบไม่ได้ผลทำการมาหลายปีด้วยไม่มีเงินมาจ่ายค่าให้คนมาอยู่อะไรเงี้ยเพราะมันอยู่ค่อนข้างยากเนาะ แล้วก็อย่างที่พี่ทัศน์ย้ำหลายทีมากว่า อันนี้คือดินแดนไม่มีประเทศก็คือเป็นดินแดนที่เขาจดสนธิสัญญาเอาไว้12ประเทศว่าแบบ เราจะไม่ครอบครองดินแดนอันตาร์กติกา เราจะปล่อยให้มันคงอยู่แบบนี้ แล้วก็ทำได้เพียงแค่ตั้งศูนย์วิจัยประมาณ 4-5 แห่งเท่านั้นส่วนที่สัญญาเนี่ยเขาก็บอกกล่าวว่าแบบว่าห้ามตั้งฐานทัพ ห้ามบอกกล่าวอ้างว่านี่คือดินแดนประเทศของฉันอะไรเงี้ย คือห้ามมีใครครอบครองเลย เพราะฉะนั้นที่เราอยู่ตอนนี้นะฮะ ก็คือดินแดนที่ไม่มีประเทศนั่นเองฟังดูเท่เนาะ ตอนนี้หลบก่อนเพนกวินจะเดิน ไหนตรงไหนวะ อ๋อ เดินลง นี่ คือเดินไปชนไปก็ต้อง ต้องหลบต้องหลบ ใช่อุ้ยน้องตีกันน้องโดนล้อม เป็น walking เป็นกวินเดิน น่ารักมาก มาพนันกันว่าน้องจะล้มไหม นี่ใส่ดี เห็นไหมเขาอยู่เป็นคู่ ขนาดเพนกวินยังอยู่เป็นคู่อ่ะ แล้วไง แล้วทำไมพี่ไม่มีใครอ่ะ เอ้าว้าย ดูดิ กูโดนเฉยเลย ขอโทษนะจ๊ะ ขอเดินหน่อยได้ไหมจ๊ะ ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่ากลิ่นของขั้วโลกใต้มันจะเป็นแต่อึขี้ฉี่เพนกวินเหม็นฟุ้งเต็มเกาะไปหมดนะ ไหนพี่เล่าสิในเรื่องของนับที่พี่อยากเล่า อ๋อ งีบ ถ้าทุกคนเห็นนกเพนกวินที่ยืนอยู่นิ่ง จะ ๆ ข้อ ถ้าซู ต ม ก ก็ไปดีๆเนี่ยก็จะเห็นว่าน้องหลับตา เออ แต่น้องไม่ได้หลับตาตลอดเขาจะหลับตาประมาณ 2-3 วิ4 วิ เออ แล้วคนก็จะงงว่าหลับตาทำไมนานๆแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็หลับ เออ อะไรคือการนอนของเพนกวินซึ่งเพนกวินเขาจะไม่นอนเหมือนเราแบบนอนวันละ8 ชั่วโมงอะไรเงี้ยไม่มีเขาจะเรียกว่าไมโครแนปก็คือการนอนแบบระยะสั้นขนาดไหนก็คือสั้นละหลักวินาที แล้วก็ทำบ่อยๆ จนเวลานอนมันเยอะเพียงพอ จริงเหรอ แล้วมันก็ไม่นอนเลยใช่นั่นคือการนอนของเพนกวินโคตรน่าสนใจคือแบบไอเลิฟสิ่งนี้คือถ้าเราสามารถคิดดู อัน ดิ นี้ ทุกคน เป็นเพนกวินได้เหรอหลับ หลับ4 วินาทีทีแล้วก็ตื่นมาทำงานกันต่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลานอนเลย เป็นไมโครแนปนะ ตัวเนี้ยไอเลิฟ ว้าว ดูดีสวยมากเพิ่งรู้นะว่ามีอะไรที่สวยกว่าเราด้วยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันเข้าเรื่องแบบนี้ได้ด้วยเหรอวะ สิ่งที่เราจะเห็นในทริปนี้นะนอกจากแพนกวินที่เราเห็นตั้งแต่เช้าใช่ไหมก็ยังมีอีกสัตว์อีกหลายๆชนิดที่เราหวังว่าเราจะได้เจอนะคะนั่นก็คือน้องอุ๋งหนึ่งแล้วอะไรอันที่สอง เอเลียน โอ้ยนั่นก็คือหวาน สิ่งที่เราอยากจะมาเห็นมากที่สุดในทริปนี้ เอ้ยแต่เขาบอกว่าเขาโปรมิสว่าได้เจออย่างน้อยเจอ1 ชนิดแน่นอน แต่อย่างออก้าหรืออะไรอาจจะโปรมิสไม่ได้ อ๋อ ใช่ น่าเศร้าเนาะ แต่ร่างกายเขาบอกว่าซีซั่นนี้เป็นซีซั่นเดียวที่เขาจะกล้าโปรมิสว่าอย่างน้อยก็ต้องเจอ เพราะมันคือหน้าร้อนนะ ใช่ซึ่งจริงๆแล้วอะวันแรกที่เราออกเรือ ก็มีคนเห็นว่างแวบๆไปแล้ว จริงป่ะเห็น แต่ไม่ชัด หางเหรอ ใช่ จริงป่ะ ใช่แล้วก็มีคนเห็นแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรน้ำฟูขึ้นมา อ๋อ แบบเป็นไกด์เห็นอะไรเห็นแล้วเขาบอกว่าน่าจะเป็นบลูเวลหรือไม่ก็แบบวานอื่นๆน่าจะเป็น อ๋อ แบบใหญ่มากๆแต่ว่ามันไกลเกินกว่าที่เขาจะบอกได้ว่าเป็นตัวอะไรไม่ได้เห็นวิซิโบ น่าเศร้าเหมือนกันนะ ที่แบบมันกลายเป็นสิ่งที่เห็นยาก ถ้าแบบมันไม่มีการแบบล่าวานในอดีตมันอาจจะเห็นง่ายกว่านี้ อาจจะมีเยอะกว่านี้มากๆก็ได้ พี่รู้เปล่าว่าจริงๆนอกจากการล่าวานอะจริงๆในอดีตอะเขาล่าแมวน้ำด้วยนะ ใช่ เขามีการ ลองเริ่มด้วย ในอดีตเขามีการล่าแมวน้ำกันเกิดขึ้น เพราะว่าเข
เขาบอกว่าก่อนที่มันจะมีน้ำมันที่จะเป็นน้ำมันโลกอ่ะก็คือแมวน้ำนี่แหละ ในตัวแมวน้ำนั่นแหละคือน้ำมันชั้นดีในการทำอุตสาหกรรมอะไรต่างๆเขาก็เลยมีการล่าแมวน้ำขนาดยักษ์แบบเยอะมากๆเพื่อที่จะนำส่วนข้างในของแมวน้ำทุกคนเอาไปแบบทำต่างๆเนาะจนปัจจุบันนะคะเขาก็มีการคุ้มครองน้องอุ่งทั้งหลายไม่ให้มีการล่าละแล้วก็มีไอเอโตเข้ามาที่อย่างที่เห็นคุ้มครองกันปฏิบัติตัวของ การเที่ยว การเที่ยวของเราอะไรต่างๆ เพื่อไม่ให้กระทบต่อสิ่งแวดล้อม เขาไม่ได้ใช้แค่น้ำมันจากแมวน้ำนะทุกชนิดแหละเป็นกวินปลาวาฬอะไรก็กัดเอาน้ำมันมาหมดอะมันมีหมดเลยพวกนี้มันมีไขมันอยู่ในตัวหมดไม่งั้นก็อยู่รอดไม่ได้ตรงนี้ ที่หนาว สภาพอากาศแบบนี้ใช่ เขาก็เลยล่ากันแซ่บเลย แซ่บเลย อยากกระชิมเลยมาเล่น How many are they? So this colony here in Half Moon Island, there is like 2 years ago it was like 1,500. We know the population decrease here. Means just 5 years I'm coming in Antarctica and we come in Half Moon every year. And even on 5 years I can see the difference. Like the pass we made, before sometime it was not possible because too much penguins. Oh, And you see now, like the penguins are more higher on the mountains and there is less penguins around. So we know the population decrease and the chinstrap somehow are more dependent of the climate change and dependent of the sea ice who melt faster at the beginning of the season. The snow as well melts faster. And so yeah, for the chinstrap, we don't know exactly why, but there is clearly a link with the climate change. In the colony, you have some spots when they monitor. They made camera trap, and so they can monitor numbers, behaviors, what's happening with the chinstrap penguins. So it's decreased in every year. Yeah. Why is linked with the climate change? We don't know exactly Oh, you know how, that. but we know these penguins, difference with the Jinchu, they are really, they lack the sea ice. They need the sea ice. Sea ice is life here. And the sea ice during winter is protect the krill, Yeah. which are baby krill, and they can stay protected from the big storm of the winter, for example. It's like just an example, okay? But like the sea ice is life here. It's really bring life. So yeah. So the chinstrap may having hard time to grow as the Jinchu. On the other hand, the population increase because they are flexible and they adapt to everything. โอเคว้าเศร้าจังคือมันเมื่อกี้เขาบอกว่าคริวเนาะคริวก็คือภาษาไทยก็คือไอ้เจ้าตัวคล้ายๆกุ้งตัวเคยก็คือตัวเคยก็คือเป็นอาหารหลักของเพนกวินจริงๆแล้วก็อาหารหลักของหลายสัตว์ที่อยู่ในนี้ก็ได้นะทั้งเพนกวินทั้งอุ๋งจริงๆวานก็กินไอ้ตัวเคยเหมือนกันซึ่งไอ้ตัวเคยเนี่ยจะอยู่ใต้แผ่นน้ำแข็งซึ่งมันจะทำให้แบบเอาชีวิตรอดจากแบบพายุอะไรต่างๆที่อยู่ใต้น้ำแข็งอะไรแล้วพอไอ้เจ้าทานน้ำแข็งเนี่ยมันละลายไปไอ้เคยตัวเนี้ยมันก็น้อยลง อยู่ไม่ได้ อาหารเพนกวินก็น้อยลงอันนี้เขาบอกว่าแค่ส่วนหนึ่งแค่ example เดียวเท่านั้นที่เขาอาจจะบอกไม่ได้ว่าแบบว่าลดลงเพราะอะไรแต่ว่านี่คือแค่ตัวอย่างเดียวที่แบบว่าอาหารชนิดเนี้ยมันกำลังจะน้อยลงแล้วทำให้เพนกวินแล้วอาหารต่างๆไม่มีจะกินซึ่งพอเพนกวินน้อยลงสัตว์ที่กินเพนกวินที่มันก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ฉะนั้นแบบสมมติว่าอีก5 ปีเรามาที่นี่อีกทีนึงมันก็อาจจะแบบน้อยลงไปกว่านี้หรืออาจจะหาเพนกวินแทบไม่ได้แล้วก็เป็นไปได้ เหมือนที่เขาพูดอะปกติเดินมาไม่ได้ด้วยซ้ำแต่นี่คือเดินมาได้เพราะมันน้อยลงไปเยอะและนี่เหตุผลที่เรามาขั้วโลกใต้ ตอนนี้ ในวัยก่อน30 เร็วที่สุดเท่าที่จะไหว อันนี้พูดจริงเลย ใช่ เดี๋ยวดูนะคะทุกคนมีคนกำลังขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีมาถ่ายใหม่ดีมันไม่ชัดเมื่อกี้เนี้ย โอ้ ถ่ายใหม่ดี และสปอนเซอร์ยังไม่ทันออกมาเดินทางสิและสปอนเซอร์ที่ทำให้ทันเดินทางมาถึงแอนตาร์กติกาครับ เบื้องหลังอินฟลูเอนเซอร์ คนอาจจะงงแต่มันหลายเทคหน่อย เบื้องหลังพี่ และก่อนอื่นก็ต้องขอสนับสนุนอันนี้คือเบื้องหลังการทำงานติ๊กต็อกเกอร์ ขอบคุณพี่ชับครับ Travel Buddy เที่ยวทั้งทีให้พี่ชับดูแลใครมองหาการเดินทางทั่วโลกอยู่นะครับ ใส่คอร์ส TOUCS 2
ย็นวันนี้ก็คือพาสต้าเอาจริงปะ ดี สิ่งหนึ่งที่เรือลำนี้ดีเลยนะอาหาร ทุกมื้อจะไม่เจอมื้อไหนเฟลเลย จริงปะมีมื้อหนึ่งที่ไม่ได้กินไอ้แซลมอน เลิศที่สุดด้วย จริงปะก็ที่สุดเลยเหรอแต่ต่างจากเมื่อวานมากเลยนะอะไรก็ไม่รู้อะไอ้เบรกผสมผสานเนี่ยซึ่งวันนี้แบบมันนิ่งมากแล้วมันสวยมากเลย มากท้องฟ้าเปิด นี่คือเพิ่ง5 วัน 9 10 11 6 วัน 6 วันแล้วอะเหลือเวลาอีกไม่กี่วันนึงอะเราต้อง อย่าเลย ลอยนะ อยากกลับบ้านไอ้บอยบ่นทั้งทริปเลย แต่ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วพี่สักหน่อยโอ้ เท่ว่ะเท่อีกแล้ว พี่เขามีขายน้ำเก๊กฮวยวะ วันนี้แหละโอกาสดีสติดีอากาศดีทุกอย่างเพอร์เฟกต์นะ เป็นการเฉลิมฉลอง ฉลองที่ไม่ใช่มาถึงแอนตาร์กติกาที่รอดชีวิตจากเด็กแปซิฟิกครับผมชิว Yeah, I'm on. Get two. Enjoy. หนึ่งสองฟินแล้วไม่ต้องกินแล้วเนี่ยฟิน โอเคแล้วฉันขอ Okay, I just realized that your room number is no room. ดีว่ะ กระป๋องนี้นะฮะสนนราคาทุกคนเนี่ยรู้ไหมฮะว่ากระป๋องนี้ที่ซื้อที่แอนตาร์กติกาบนเรือนี้เท่าไหร่ เท่าไหร่เมื่อกี้ยูโรเท่าไหร่ คำตอบก็คือ3.5 ยูโร จริงเหรอทำไม่ได้เหรอ ประมาณ100 กว่าบาท Amazing 100 กว่าบาทเลยมันมาได้ไกลขนาดนี้คุ้มแล้ว จริงแล้วมันเย็นแบบไม่รู้ว่าเย็นเพราะน้ำแข็งหรือเย็นไปแช่ข้างนอก ไม่น่าจะต้องแช่เนี่ยอยู่เฉยๆก็คือเย็น นี่โอ้โหพระอาทิตย์ตกดินว่ะพี่ช่วงซันเซ็ตนี่โอ้โหโคตรหนาวเลยพี่ เฮ้ยเย็นสบายสบาย โอ้โห อะไรมันจะได้มากกว่านี้อยู่ถ้าจะไม่ใช่ป๋องแรก อันนี้ป่องแรกแต่ไม่ใช่ป่องท้าย แน่นอน เมื่อวานอะตรงนี้อะ โอ้ยแอกซ้ายเกิน เอาไปทางขวาเมื่อวานเนี่ยเขาต้องขึงเชือกตรงนี้เพิ่มอีก1 เชือกเพื่อให้จับ จริง เพ ปะ ราะว่ามัน อ๋อใช่ของพลอยก็เหมือนกันเขาขึงชุดตรงข้างหน้าเหมือน ตอน กั นี้ น เขาออกมาแล้วแต่เมื่อวานคือต้องขึงหมดเลยเพราะว่าอันตรายมากต้องเซฟตี้ตลอดแล้วเมื่อวานมันแบบมันอย่างเงี้ย ทุกคนจะไม่เห็นแต่เรือมันเอ็นประมาณอย่างต่ำ30 องศาซ้ายขวาแล้วคลื่นก็คือเข้าซ้ายออกขวาเข้าซ้ายออกขวาแบบทุกคนเห็นในหนังยังไงมันอย่างนั้นจริงๆเว้ยมันแบบมันไม่เวอร์จริงๆผมไม่เวอร์บอกเลยว่ามันซีนิแมติกมากแล้วแบบกูอยากจะแบบใส่อีแบบแว่นอะไรสักอย่างให้ทุกคนเห็นวิชั่นแบบ ถ้าใครอยากรู้ว่าเหตุการณ์เป็นยังไงอะไปดูคลิปก่อนหน้า ซึ่งมันมีหลายเหตุการณ์มากที่เราอะโดนกัปตันดุอารมณ์แบบมึงขับพวงมาลัยห่วยเอียงไปเอียงมาคือเขาบอกเขาจะแบบว่ามีตัวเลขเนาะ150 องศานู่นนี่นั่น แล้วก็ต้องประคองไว้ ให้เรือเนี่ยมันตามองศาที่มันกำลังแบบไป ซึ่งเราแบบประคองกันอะมีรอบนึงไป80 จริงเหรอ ต่ำเลยต่ำ80 90 มันไม่เคยไปต่ำ ต่ำกว่า100เขาออกมาแบบทำอะไรอ่ะแล้วเขาก็มาสอนอันนั้นน่ะคือต่ำกว่า100เลย จริงเหรอ แต่อันนั้นน่ะคือ จาก135ใช่แล้วเขาก็ ไม่แย่ที่สุดจ้ะฉันบอกเลยอันนั้นไม่ใช่แย่ที่ แต่ สุด มีอันหนึงที่ มีอันหนึ่ง อันเนี้ย เข้ามา อันเนี้ยเราอ่ะไปดึงเชือกอยู่ ไปดึงเชือกที่พิทัศน์อ่ะไปคุมพวงมาลัยอ่ะทำไม ฉัน สิ มาแทนเวรตัวเลขมัน135เหมือนกัน แต่ตอนที่ฉันมาถึงอ่ะกำลังจะเปลี่ยนเวรอ่ะเลขมันเท่าไหร่รู้ไหม20กด no ผมเพิ่งมาครับผมยังไม่ได้แตะพวงมาลัยไม่ใช่ผมเขา
เพราะโดนดุเลยเกิดอะไรขึ้นมันไปขนาดนั้นมันไป100 กว่าองศา เผื่อคนที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้าจะงง คือเรือลำเนี้ยที่เรามาอยู่นะคะที่มาล่องโคโลกใต้เนี่ยมันคือเรือที่เราต้องล่องแบบเป็นลูกเรือจริง ใช่ ๆทำงานจริง ๆ ซึ่งอันเนี้ยก็มีการทำงานแล้วก็มีการโดนดุจริง ๆ ถ้าเราทำห่วย ตอนนั้นพลอยไปเฝ้าฟลุกเอาก็คือไปเหมือนมากดตาว่ามีทานน้ำแข็งมีอะไรผ่านไหม อืม แล้วมันมีเรือครูซลำใหญ่มากผ่านมาแล้วก็อุ๊ยสวยจังเลยก็หันไปหาเพื่อนในทีมสวยเนอะเรือครูซเลย Do you see cruise Yeah very amazing เฮ้ยคุยกัน สักพักหนึ่งลำโพงมา ลำโพงมาแบบดังเลยป่ะ Hey do you see something มาละ แบบเย้ ก็รีบไปกด Yeah I see cruise โดยเสียงภาคภูมิใจสวย แล้วฝรั่งเห็นอะไรก็บอกเลยนะ ไม่งั้นจะมีไว้ทำไมวะเช้า ใช่เขาบอกว่านั่นคือหน้าที่ของคุณเห็นอะไรก็บอกให้หมดอะไรเงี้ยแล้วก็โดนดุก็sorry ประเด็นคือเมื่อวานอี Drake Passage เนี่ยที่แบบพายุแบบในหนังอะ แล้วจากกัปตัน ลอง ที่ กับตัน ดุ คือ ดุ มากปกติเดินลงมาไอ้เป็นไง Drake Passage นี่แหละของแท้นี่ของแท้เราพูดไม่ได้พูดรอบเดียวด้วยออกมาพูดหลายรอบมากแบบเป็นไงมันแม่เนี่ย ตอนแรกนึกว่าเดินคนเดียว คือพอแล้วเข้ามาเนี่ยจะกลัวละเริ่มแบบเฮ้ยเขาจะด่าเลยปะวะกัปตันเดินมาตบไหลนั่นอะสันชาย สันชายดูสิได้ amazing กันเลยไปนี่ตัวแข็งแบบอะไรวะเนี่ย อารมณ์ดี อารมณ์ดี มากแต่ว่าสภาพอากาศคือนรกมากแต่กัปตันกูอารมณ์ดีมากเลยแฮปปี้เดินไปไหนก็เนี่ยของแท้เนี่ยยูเนี่ยเอ็กซ์เพรียนสุดๆแต่คิดในใจแล้วว่าถึงแม้จะไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนเห็นซึ่งมันเป็นงานของเราด้วยเนาะเราอยากเก็บเป็นความทรงจำแต่ว่า อันเนี้ยแค่เก็บไว้ในใจอะ แค่ได้พูดรอบครั้งหนึ่งอะเราเคยถ่ายช่องแคบเนี้ยแม่งมันบ้ามากอะ ด้วยพายุแบบนั้นน่ะซึ่งสตาฟก็ยังบอกเลยอะครูเมื่อวานคือมันหนักจนถึงขั้นต้องมีครูที่แบบเป็นเพอร์เมนต์ครูมายืนคุมเราด้วยเพราะว่ามันอันตรายมากเขายังบอกเลยว่าวิเขาเซลเบรกมาหลายรอบเนี้ยน่าจะเป็นรอบที่หนักที่สุดรอบหนึ่งที่เขาเคยเจอมา ไม่ถึง20 ชั่วโมง ไม่ถึงคือเสียงคลื่นซัดชายหาด เราได้มาชนเก็กหวยกันอยู่บนที่เดิม สุดๆฉลองให้แก่ชีวิตที่ยังมีกันอยู่ เจอกัน อะไรวะเนี่ย Good morning Sleepy morning วันที่2ที่แอนตาร์กติกาเดี๋ยวบอกคนดูดิว่าเราเตรียมตัวเนี่ยมันหนาวขนาดไหน อันนี้คือช่วงซัมเมอร์นะ มันไม่ได้หนาวขนาดนั้น จริง มันหนาวเหมือนแบบญี่ปุ่นช่วงหน้าหนาวอ่ะฮอกไกโดช่วงหน้าหนาวอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเผลอๆญี่ปุ่นหนาวกว่า คือมันอากาศดีอ่ะมันท้องฟ้าแจ่มใสแดดจ้ามันก็เลยไม่ได้หนาวมากแต่ว่า เมื่อวานแทบจะถอดเสื้อเดินได้ทุกคนไม่น่าเชื่อ จริงๆ มันร้อนแบบพอเดินเยอะๆแล้วมันร้อนเว้ยแต่มัน โลกร้อนอิสราเอล It's real ของจริง Israel ไม่น่าเชื่อว่าคนขี้หนาวอย่างเรา จะสามารถแบบ จริง ถอดซิปอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูอะไร เอาวันนี้สำคัญมากเมื่อกี้ไปฟังบีฟมา รู้ง่วงฟังไม่รู้เรื่อง มีตึก มันเป็นอาคารซากปรักปักพังของแบบการล่าวาดในอดีตแบบตั้งอยู่กลางเกาะที่สวยงาม ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันในวันนี้นะคะแล้วก็เป็นเหมือนเป็นเกาะเนาะวันนี้เราไม่ได้ไปแผ่นดินใหญ่ทุกคนคือเหมือนที่พี่ทัศน์บอกเมื่อวานอ่ะเขาเหมือนไม่ใช่เหมือนเขาจะพามาเป็นเกาะที่อยู่ระหว่างติ่งระหว่างกลางอีกทีหนึ่งในโชว์แมปสิเราไปทำเกาะนี้กันใช่ไหมทุกคนที่ไปเล่นเกาะนี้แล้วไปเกาะนี้ และวันนี้เราจะไปเกาะนี้ค่ะทุกคนติ่งนี้ที่เรากำลังอยู่ตรงกลางนี้นะ ตอนนี้เราอยู่ข้างใน ใช่ ข้างในวงกลมนี้ ใช่ ก็เดี๋ยวเป็นยังไงวันนี้เราไปดูกัน back at Livingston Island this morning, seeing Anne Friesland and her Here
hot เฮ้ยร้อนเลย น้ำร้อน ร้อนเหรอ ร้อนเลยเหรอ เนี่ยดื่มนานๆนี่อันนี้มือเราแข็งเพราะมันเย็นข้างบน อุ้ยร้อนอุ้ยร้อน เลยไปที่มาของที่มีไอข้างบนอย่างเงี้ย แอนตาร์กติกาเหรอ อ๋อจริงเหรอ ใช่ ก็เพราะว่า ไอ ไอเกาะที่เราอยู่เนี่ยก็คือเกาะภูเขาไฟ เออ วอลเคโนมันก็เลยจะได้แบบลงมาปุ๊บกลิ่นแรกที่ได้กลิ่นคือกำมะถัน จิตแบบ กลิ่นกำมะถันแบบไข่เน่ามาก ซึ่งตอนนี้เราก็ลงมายังเกาะเห็นภูเขาไฟใจกลางขั้วโลกใต้นะฮะจะเห็นว่าตอนเนี้ยไอขึ้นแบบถ้ามองจากภาพไกลๆเนาะไอจะขึ้นเต็มตัวเลยหมดเลยนะ เพราะว่าอย่างที่เห็นเมื่อกี้น้ำมันร้อนมาก ซึ่งเดี๋ยวข้างหลังอันนั้นก็จะเป็นเหมือนซากปรักหักพัง เดี๋ยวเมื่อกี้เขาบอกว่าจะมีเวลาให้เรามาเดินเล่นกันหลังจากที่เราเดินรอบดูที่เขาวางเอาไว้เนาะนี่โหอย่างกับดาวอังคารทุกคน เท่มากเช้าวันนี้ นี่ระหว่างเดินก็จะเห็นซากปรักปักพังของเรือนะฮะ ความสวยงามที่มีซากมนุษย์ทิ้งเอาไว้นะวันนี้เหมือนเดิมเหมือนเมื่อวานเลย ก็เป็นซากที่สมัยล่าหวานเขาก็จะ ร้อยกว่าปีก่อน แบบเป็นแบบอายุเป็น100 ปีนะเซนจูรี่คือตั้งแต่เขาบอกว่า1906ในช่วงที่แบบเริ่มบุกเบิกในการล่าหวานแล้วก็มาเปี้ยงยอดฮิตเลยช่วง193ประมาณนี้ แล้วก็แต่หน้าที่พิเศษคนนั้นก็คือว่าเราคนพบว่าอายุเรือเนี้ยที่มันทิ้งอยู่ตรงเนี้ยยังเด็กกว่าเรือของเรา เรือของเราทุกคนอายุหลายร้อยปีเผื่อใครไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้า เฮ้ย ที่เรา ห เล่า ลาย ให้ ร้อ ฟั ย ง ปีก็เกินไป เห็นว่าร้อยกว่าปีนิดๆก็คือเรือเราอะยังแก่กว่า แก่กว่า ใช่ เรือที่เห็นรอยซากวันซอยอยู่นี้ This is blue whale or humpback whale? I don't know because this one is not. It could be a fin whale as Ah, well. fin because whale. It's big, but not a small blue whale. I know. You know, it's hard to say exactly. ใหญ่มากอะเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะเป็นปากของวาฬชนิดหนึ่ง ซึ่งปากวาฬใหญ่มากด้วยถ้าเทียบกับตัวเราอะกินเข้าไปทั้งตัวได้เลยแค่ปากมันอะ แน่นอนสิประวานด้วย เพราะเขาน่าจะเป็นเหมือนแบบเอาวานขึ้นมาชำแหละเหรอไม่รู้ ไม่รู้ ทำไมมัน นึก ถึง ไม่ออกเหมือนกัน วานมันถึง แต่ว่า แบบมีซากเต็ม น่าจะ แผ่ เอา นดิ ขึ้น น มา วะ ชำแหละแหละเป็นช่วงให้ทำน้ำมันเมื่อ100 กว่าปีก่อนไง โหภาพแบบแล้วเมื่อกี้ก่อนลงเรือเห็นเขาพูดเมื่อกี้มีคนถามก่อนลงเรือว่า แล้วที่ล่าวานเนี่ยทั้งหมดเนี่ยกี่ตัวที่นับได้ อืม เขาพูดว่า 5,000 ตัว อย่างน้อย ไม่ใช่ทั้งหมดนะ ต่อฤดูกาล ๆจริงเหรอ5,000 ตัว จะนับทั้งหมดเลยอะนับไม่ได้เลย คือเขาไม่สามารถเขาได้แต่ว่าถ้านับเป็นฤดูกาลอะประมาณ 5,000 ถึงบอกไงว่าเซน99%หายไปอะในยุคนั้นอะ อุ้ยมันกลายเป็นของหายากเลยเพราะว่าเราทำมันมา ไม่งั้นเราจะได้เห็นปลาวาฬมาทักทายเราทุกวัน จริงมันต้องแบบเป็นเหมือนแบบแดนวิเศษแน่ๆแบบพูดเต็มหมดเลย หลังจากที่เรามาถึงที่เกาะรีเซปชันนะคะ ความรู้สึกแรกอะ่ะมันคือแบบเฮ้ยมันมีแบบนี้ที่แอนตาร์กติกาด้วยเหรอ นั่นก็คือภูเขาไฟที่ยังไม่ดับค่ะทุกคน คือทั้งเกาะจริงๆอ่ะมันคือปล่องภูเขาไฟขนาดใหญ่ที่จมอยู่ใต้น้ำคือถ้าพี่ไก่ไม่เล่าให้ฟังอ่ะคือดูไม่ออกเลย ซึ่งไฮไลท์นะคะก็คือการที่เราเนี่ยจะเดินขึ้นไปยังสันปล่องภูเขาไฟค่ะ เพื่อชมวิวด้านบนนะ แล้วก็พอเดินได้สักพักหนึ่งนะคะ เราก็มาถึงจุดชมวิวกันแล้วค่ะ เดี๋ยวโอ้โห พี่เห็นกำแพงข้างหน้านั้นวะ ใช่เหรอไม่ใช่ ใช่ นี่เหรอ พี่ถามคนที่ถามไกด์ดิ That is a wall of ice That's Antarctica. Game of Thrones. Yeah. The dragon. เห็นไหม The death. That is the one I always seen most The wall of ice thing ใช่เหรอ ใช่ It's have like an alien and UFO there behind the wall
Yeah transformer behind there ทฤษฎีสมคบ สิ่ง คิด ที่ทุกคนเขาล่องเรือไปดูกันบางที ไม่คือเขาบอกว่าในอดีตอะเอาอดีตเลยนะ คือเมื่อก่อนคนเชื่อว่าโลกแบนเก็ตปะ แล้วคนล่องเรือมาก็เจอแผ่นดินแบบเก็ตปะมันแบบยาวถึงเนี้ยที่เห็นปะทุกคนเห็นปะเดี๋ยวเราซูมให้ดูแล้วกันยาวถึงเนี้ย แล้วมันสีขาว แล้วมันสีขาวแล้วมันแบบเป็นกำแพงยักษ์ที่มันยาวมาก เพราะนี่แหละสุดขอบโลกของจริงอันนี้คือทฤษฎีแรก อ๋อสุดขอบโลกอันนี้คือ ขอ สุ บ ด โล ข ก อบ คือ โล เขา ก เชื่อว่าโลกแบน โอเค โลกแบนนี่คือกำแพง ที่สองก็ ไล คือ แล้วที่สองคือก็มีแบบว่าแบบสหรัฐตั้งฐานทัพเอาไว้ เพราะว่าค้นพบเอเลี่ยนและ UFO แล้วไม่อยากให้คนทั้งโลกรู้ ก็เลยขังเอเลี่ยนเอาไว้มากมายอยู่หลังกำแพงนั้นซึ่ง เหลือเกิน หรืออย่างที่เขาบอกอาจจะมีเกม of Thrones อยู่ข้างในมีมังก ไว ร วอลเกอร์ แต่นี่คือสิ่งที่เราเห็นที่สุดนะพี่ให้ดูอะไรนี่ความพีค ทำไม ให้ดูอะไรนี่แบบนึงอารยธรรมลับอันตาร์กติกา4ลึก โอ้โห ความลึกลับ ปีน อันตาร์กติกา น้ำแข็ง ใช่มันเชื่อมีเป็นจริงเดลไอซ์วอลปริศนาหลังน้ำแข็งหลังกำแพงน้ำแข็งนี่คือมันคือสิ่งแรกที่คนล่องเรือมาแล้วเขาเห็นเป็นการต้อนรับคนโลกใต้เลยแต่โอ้ยนี่มันคือขอบโลกแล้วนี่มันขอบโลก หมด แล้ เลยว มันหิมะหมดเลยมันไม่มีแบบหินเลยอ่ะ ใช่ อย่างอันนี้มันจะเป็นเกาะหินเกาะอะไรผสม พอใจนะ พอใจละ ทุกคนแฮปปี้แล้ว แฮปปี้ละได้เห็นของจริงทฤษฎีสมคบคิดผมด้วยผม มันดูคลิปพอดแคสต์มาหลายคลิป ผมได้เจอแล้วฮะ นี่ so what is behind the wall behind the wall what is have Behind the wall, Yeah, like it's that, the like- peninsula of Antarctica. So behind there is the Weddell Sea. เวทสี Weddell. Weddell Sea. There is a sea behind. อ๋อก็ Here we are on the Shetland Islands. อือฮึ So you see, we are on the Shetland. So that's deception. There is some islands still a bit south, but the Shetland are more facing north like that. And then you have parallel. We are parallel of the peninsula. อืม That's the Bransfield Strait in between the Shetland Island and the peninsula. And then if you go on the north of the peninsula, that's the end. And when you pass the other side, that's the Weddell Sea. also everyone can go behind the wall like we can pass through It's mountains of 2,000 meters. Nobody goes there. Some explorator did it, some died. ได้คำตอบเลยยัง ทางการมาก เป็นไงล่ะนุต่างดาวเธอ รายการขี้เผือกนะทำเอาพลอยต้องมาเดินทางเพื่อมาตามหากำแพงน้ำแข็งนี่นะ เดี๋ยวก่อนแล้วเราก็มาส่วนที่เราเห็นแต่เช้านะฮะ ก็คือเราซากที่ทิ้งร้างอ่ะ นี่คืออาณาจักรของเวลสเตชันที่เขาเคยล่าวานในอดีตเนอะเรายังคงอยู่กับประเด็นนี้ ตลอดทั้งคลิปวิดีโอเลยไม่น่าเชื่อจริงๆจริงๆไม่ได้ตั้งใจเลยเนี่ยมันพาไปจริง ที่นี่มันโด่งดังเรื่องนี้ไง ๆเอะเจอแต่การเรื่องของอดีตของการล่าวานเนาะซึ่งเราได้โพยมาตรงนี้เมื่อกี้พี่ไกด์ให้มานะเขาก็จะชี้เป็นจุดๆว่าตรงไหนคืออะไรนู่นนี่นั่นแล้วก็สามารถเดินดูได้แต่กฎก็คือห้ามเข้าใกล้สิ่งพวกนี้เกิน5 เมตรเหมือนกับสัตว์เลยเนอะซึ่งอันนี้คืออะไรพี่ทัศน์ เวลออยแทง ว้า ก็คือน้ำมันปลาวาน ก็คือกักเก็บไว้ในนี้ เก็บน้ำมันนั่นแหละ พี่มันใหญ่มากนะเว้ยเดี๋ยวให้ดูตัวคน เยอะขนาดไหน แต่ว่าเราจะเข้าไปแบบไม่ใกล้มาก มันใหญ่มากนะต้องคิดดูปลาวาฬต้องกี่ตัววะถึงเก็บได้ขนาดเนี้ย นั่นเด หลายๆอย่างเวลาเขาแบบเลิกกิจการเอาหรือไม่ทำเลยเขาก็จะทิ้งเอาไว้เลย เพราะว่าในการเอาออกหรืออะไรเงี้ยมันทำค่อนข้างยากเขาก็จะทิ้งไว้แล้วสิ่งที่เห็นก็คือกลายเป็นที่อยู่ของสัตว์ต่างๆ มากมาย อย่างเช่นน้องอุ๋งน้องเพนกวินอะไรแบบนี้ก็จะ เขาอยู่ มา ข้างในเหรอ อยู่แทนน้องอุ๋ง ข้างในเลยเหรอ น้องอุ๋งอยู่ในนั้นจ้ะกลายเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างๆ มากมายนะฮะ ไม่ได้ เราก็เลยเข้าไปไม่ได้ อ๋อเพราะว่ามีน้องอุ๋งอยู่โอ้ยนั่นคือบ้านอะไรอ่ะ เขาให้เข้าไปดูป้ายใกล้ๆได้ คือระเบียบ อ๋อ คือห้ามเราเข้าใกล้ตัวซากปรักหักพังเกิน 5 เมตร ใช่ ยกเว้นว่ามันมีป้ายอยู่ก็อนุญาตเข้าไปดูใกล้ๆ เข้า ได้ ไป นิ ดู นึง นิดนึงไปอ่านนิดหน่อย เออ โอ้ยมันใหญ่มากเลยนะเนี่ย ใจ
จากร่องรอยที่เราเห็นกันในวันนี้นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งอย่างที่คอยย้ำเตือนเราเลยค่ะ ว่าเป็นหลักฐานของเรื่องราวในอดีตที่เคยเกิดขึ้นจริง ต้องเล่าย้อนกลับไปก่อนค่ะ การล่าวาฬเนี่ยจริงๆแล้วเขามีมานานมากๆแล้วนะไม่ใช่แค่แอนตาร์กติกาเท่านั้นค่ะแต่เกิดขึ้นทั่วโลกเลยแล้วทำไมคนถึงยอมเดินทางมาไกลมาถึงที่นี่เพื่อล่าหวานเพราะว่าเมื่อก่อนค่ะแอนตาร์กติกาเนี่ยค่อนข้างอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยแหล่งอาหารชั้นดีอย่างคริวหรือที่เรียกว่าตัวเคยนะคะเป็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆที่เหมือนบุฟเฟ่ไม่อั้นของท้องทะเลค่ะและเป็นของโปรดของวาฬพออาหารเยอะวาฬเนี่ยก็จะเยอะตามไปด้วยแถมวาฬที่นี่นะคะเขาบอกว่ายังตัวใหญ่มากๆแล้วไขมันเนี่ยก็เยอะมากๆและไอ้เจ้าไขมันนั่นแหละค่ะทุกคนคือของที่มีค่าในยุคนั้นเอาไปใช้ได้ตั้งแต่ทำอาหารยันน้ำมันตะเกียงเลยค่ะซึ่งพอความต้องการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยการล่าเนี่ยก็ไม่ใช่เล็กๆอีกต่อไปก็กลายเป็นอุตสาหกรรมล่าวาฬขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะซึ่งวาฬหนึ่งตัวเนี่ยสามารถให้น้ำมันได้เยอะพอสมควรเลยค่ะลองนึกภาพตามนะคะทุกคนวาฬหนึ่งตัวให้น้ำมันเนี่ยเทียบเท่ากับการเติมใส่รถยนต์ทั่วไปเนี่ยได้ประมาณ300 ถึง 400 คันค่ะทุกคนอันนี้คือ1ตัวนะแต่อันนี้เนี่ยก็ต้องย้ำอีกทีนึงนะคะว่าแค่ประมาณเท่านั้นนะยังต้องขึ้นอยู่กับขนาดของวาฬอีกทีนึงค่ะซึ่งพอยิ่งล่าก็ยิ่งได้และนั่นแหละค่ะก็คือจุดเริ่มต้นของการล่าครั้งมหาศาลจนสุดท้ายจำนวนวาฬก็เริ่มลดลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะซึ่งถึงแม้ว่าทุกวันนี้เนี่ยการล่าวาฬในเชิงพาณิชย์เนี่ยจะถูกสั่งห้ามแล้วนะแต่ก็ยังมีบางประเทศค่ะทุกคนที่ยังคงล่าอยู่และให้เหตุผลว่าล่าเพื่อไปทำการวิจัยรวมถึงเรื่องของวัฒนธรรมด้วยค่ะทำให้เรื่องของการล่าวาฬเนี่ยยังเป็นประเด็นถกเถียงของโลกมาจนถึงตอนนี้ค่ะส่วนแอนตาร์กติกาเนี่ยอีกเรื่องนึงค่ะที่น่าสนใจก็คือที่นี่เนี่ยไม่ใช่ของประเทศใดประเทศหนึ่งแต่เป็นพื้นที่ที่หลายประเทศเนี่ยช่วยกันดูแลค่ะและยังมีองค์กรต่างๆคอยเฝ้าระวังไม่ให้เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกครั้งวันนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นการล่าวาฬเหมือนในอดีตแล้วแต่สิ่งที่ยังคงอยู่ก็คือร่องรอยที่คอยเตือนเราว่าครั้งหนึ่งมนุษย์ของเราเนี่ยน่ากลัวขนาดไหนอ๋อนี่เขาบอกว่าในปี 1990 ถึง 1992 เขาบอกว่าก็ถึงในช่วงที่แบบว่าแบบ British Antarctica Survey เข้ามาเคลียร์น้ำมันแบตเตอรี่ขยะอันตรายอ่ะตั้งแต่30 ปีที่แล้วมันก็ถูกทิ้งร้างให้กลายเป็น historical site แต่นั้นมาภายใต้กฎระเบียบของแอนตาร์กติกาพันธสัญญาของแอนตาร์กติกาตรงนี้ก็เลยห้ามมีคนแตะห้ามมีคนมายุ่งกลายเป็น history site ไปใช่มันก็ดูน่าศึกษาจริงๆเลยเนาะโอ้ข้างในเต็มไปด้วยน้ำหิมะเขียนเหมือนอนุญาตให้เดินเข้าไปด้วยนะเนี่ยบ้าไม่เขาบอกว่าเข้าไปก็คือเป็น your own risk ความเสี่ยงของตัวเองนะจ๊ะไม่มีใครรับผิดชอบนะจ๊ะ เพราะสภาพก็คือใครจะเข้าไปวะอุ้ยพี่พอเห็นว่าจัดอะไรอะ grave ภาษาไทยคืออะไรวะหลุมศพหลุมศพพี่อยากเป็นไหมเป็นอะไร historical place แบบหลุมศพแบบ historical place เดี๋ยวในอนาคตฉันจะต้องมีรูปปั้นของฉันสักที่นึงอยู่แล้วเรื่องในอะไรคนไทยพลอยเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเช้าว่าผมอยากจะบอกคำนี้ว่ายินดีด้วยที่คุณคือคนไทยไม่รู้คนแรกหรือเปล่าแต่เดินทางจากไทยมาขั้วโลกใต้โดยไม่นั่งเครื่องบินเพราะฉะนั้นรูปปั้นคุณจะต้องมีปั้นไว้อยู่ในมิวเซียมสยามกรุงเทพสักที่หนึ่งเป็นรูปปั้นทัชแล้วก็เขียนว่าคนไทยคนแรกผมติวคนแรกแล้วกันนะไม่รู้มีใครเคยหรือเปล่าแต่ว่าผมติวเพื่อนผมคนแรกคนไทยคนแรกเดินทางจากไทยไปขั้วโลกใต้โดยไม่นั่งเครื่องบินแช่ท่าไหนดีวะรูปปั้นคนจะท่าไหนดีทุกคนช่วยคิดท่าหน่อยท้อวะแล้วเราก็มาถึงหลุมศพใครสักคนไม่ได้มีเขียนเอาไว้นะฮะพี่คิดดูอากาศหนาวขนาดนี้เมื่อ100 ปีที่แล้วนะเว้ยมีคนอยู่อ่ะอ๋อมันมีคนอยู่มันมีคนอยู่อ่ะนึกว่าแบบเขาจะหนาวไหมเนี่ยตอนเนี้ย แบบไม่น่าจะรู้สึกอะไรแล้วนะไม่ถือว่าทำไมเขาถึงฝังไม่รู้เนี่ยใครรู้ช่วยบอกหน่อยทำไมเขาถึงฝัง2 คนนี้ไว้ที่นี่อ่ะเขาอาจจะเสียที่นี่แบบอาจจะแบบว่าค้นพบตอนที่แบบรื้อออกคือสมมติว่าเรามาทำรีเสิร์ชที่แอนตาร์กติกาในสภาพแล้วเราตายที่เนี่ยกูคงอยากจะอยู่ฝังอยู่ที่นี่แหละใครจะแบกออกเนาะใครจะแบกออก1 2คือเท่กว่ามีคนเดินดูทุกวันเลย
ใช่ไหมจะกลับไปลำบากทำไมเสียเงินตั้งเท่าไหร่ฝังฉันที่ตรงนี้แหละ ปากก็ไม่ดี แต่ดูดิคือมันน่าจะหาอะไรมาทำไม่ได้จริงอะเอาไม้แบบที่แห้งๆอะไม้ที่แบบอยู่ในบริเวณ น่า เนี่ จะ ย ไม้ที่แกะมาจากเรือล่มแถวนี้ตะลำ ไม้จากเรือมาแปะแล้วก็ตัดตะไบแล้วเป็นกางเขน เห็นมันเขียนอยู่ในป้ายว่าแบบเป็น Biscuit House ไม่รู้คืออะไรเหมือนกันนะ เพราะว่าเหมือนข้อมูลมันน้อยมากเว้ยขนาดในกระดาษแล้วก็มีแค่จิ้มว่าแบบ อันนี้คือบ้านนะ อันนี้คือที่เก็บน้ำมันนะแต่ไม่ได้มีข้อมูลบอกว่าแบบคืออะไรยัง มัน ไง เป็นมายังไง มันก็ แล้วสภาพ เก่ง เวลาเขาลากประวานมาแล้วเขาไงเขาเอาประวานเกยตื้นมาบนหาดแล้วก็ชำแหละกันตรงนี้เหรอ เท่าที่ แล้วก็แต่ละส่วนมาใส่แต่ละจุดในแท้งน้ำมันในนู้นในนี่อย่างเงี้ยเหรอ นั่นเลยดิ มันต้องมีจุดเก็บเนื้อด้วยเพราะว่าเขาไม่ทิ้งเนื้ออยู่แล้วเขากินเนื้อประวานกัน เออ โอ้น่าสนใจเนาะจินตนาการ แล้วประ ภา เด็ พ นคือเอาไม้พวกเนี้ยมาจากไหนด้วยแล้วแบบสภาพอากาศเมื่อก่อนที่มันจะมีโลกร้อนอ่ะมันต้องหนาวกว่านี้มากๆอ่ะแล้วกว่าจะสร้างบ้านกันอ่ะ กี่ จริง คนวะแล้วก่อน ต้นไม้ที่นี่มันก็ไม่มี เรือมาก่อนจะเอาแทงนี้มาเอาแทงมายังไงก่อน ต้นไม้ที่นี่ก็ไม่มีจะไปบอกว่าเฉาะต้นไม้ตรงนี้มาทำ เออ บ้านก็ไม่ใช่น่าจะต้องเอาขึ้นเรือมาจริงๆอ่ะ ขนาดไม่มีป้ายอ่ะยังต่อยอดจินตนาการอ่ะว่าแบบเอ้ยมันยังไงวะ ฟุ้งมาก มันจะ ฟุ้งซ่านสุด นี่แหละคือข้อดีทำให้เราเกิดคำถามเว้ยแล้วเราก็อยากจะไปรีเสิร์ชต่อ ซึ่งถ้าใครอยากรู้ต่อก็ไปอ่านเพิ่มเติมได้แล้วมาเล่าด้วยอยากรู้อยากรู้เหมือน ๆ กั ทิ้ น งมาในคอมเมนต์นะครับอยากอ่าน ดิอุ้ยระวังมันกระจายเต็มพื้นเลยลองเกี่ยวเครื่องบินใช่ปะมันเขียนว่า airplane tank น่ะอ๋อแสดงว่าเขาไม่ได้ล่องเรือมาอย่างเดียวเขาบินมาด้วย โอ้โหแต่แบกของกันมามันไม่ใช่เครื่องบินใหญ่มันเป็นเครื่องบินเล็ก อ๋อเนาะ มันก็ทำอะไรมากไม่ได้ยกเป็นโดยสาร อุ้ยน่าจะรวย กับ มากเลย สบง เนาะ เสบียง โอเคแล้วเมื่อเราถึงนะคะสิ่งที่เราต้องทำทุกครั้งก็คือการขัดรองเท้า ให้ไม่มีหินและดินเลื่อนขึ้นเรือนะเพราะเราจะไม่เอากลับไปไม่เป็นกัน ใช่แต่ระหว่างนี้เขาก็จะทำงานกันด้านหลัง เราก็จะดึง กลางใบเรือเอาไม่ใช่อันนี้ดึงเรือขึ้น อ๋อดึงไอ้ตัวเนี้ย เรือขึ้น นี่ easy อันนี้คือเป็นกฎของไออาโต้เหมือนกันนะ ก็คือลงไปห้ามอะไรเอาลงไปแล้วก็ขึ้นมาก็ต้องล้างทุกอย่าง Going to the locker, yes. เรียบร้อย ฉันขอแล้วมันละเอียดถึงขั้น ถ้าใครใส่รองเท้าบูทอย่างนี้ก็ง่าย แต่ใส่รองเท้าบูทอย่างฉันเนี่ยก็ต้องเอาหินออกจากกิโลเมตรเอางี้เลยดิ นี่แง่งนี้ นี่ แง่งนี้ด้วย นี่เอา มันต้องขนาดนี้เลยนะเว้ยเป็นของจริงนะ เพราะเขาตรวจเป็นแบบตามร่องเลย อันนี้ด้วย ของพี่ร่องเล็กเนาะ ของพลอยร่องใหญ่ มันก็เลยไม่ค่อยมีหิน จริงกันนี้ก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่หรอก นี่ เรียบร้อยจุ๊ง All happy? finish ready for lunch Finish, yeah. ไปกินข้าวเที่ยงกันดีกว่า มือที่ฉันรอคอยมานาน ไม่น่าเชื่อว่าเราจะเอาสิ่งเนี้ยมาตัวโลกใต้ได้ อะไรง่ายๆอย่างเงี้ยแหละสุกที่สุดละ อันนี้คือใส่3ห่อนะ แล้วเราก็เก็บเครื่องปรุงเอาไว้ นี่ ไม่ยอมทิ้ง อันนี้คือมีมูลค่ามาก มีมูลค่า เผื่อเอาไปเทใส่ใส่ข้าวกินได้ในอนาคต ไม่ได้กินมาม่าไทยมาครึ่งปี จริงปะเนี่ย ล่าสุดสต็อกโฮล์ม จริงปะเนี่ย น่าจะสต็อกโฮล์ม อุ๊ยต้องขอบคุณฉันนะ แล้วตอนนี้ในห้องที่คึกคืนที่มีแต่เสียงดนตรีในยามเย็นนั้น ก็หายไปหมดแล้ว เหลือแค่ เราสองหน่อ นั่งทำงานกัน2 คน กับเรือที่กลับมาคงเคงอีกครั้งหนึ่ง ถามว่าคงเคงไงดู ดีคงเคงกลับมาอีกแล้ว คือตอนนี้นะคะรูทเราเนี่ยก็คือออกจากเกาะเนาะแล้วก็กำลังล่องไปตรงเพนนินซูล่าก็คือระหว่างทางเนี่ยมันก็จะมีเหมือนคลื่นของเบรกเนี่ยเข้ามาจัดเป็นระลอกอยู่นิดหน่อย ก็เลยจะมีความโครงเคลงกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าพอเราเข้าไปในใกล้เกาะที่เราจะเดินทางไปในพรุ่งนี้เนี่ยมันก็จะนิ่งเหมือนเดิม คือระหว่างเกาะมันก็จะมีช่องว่างนึกออกไหม อืม ที่มันเป็นข
คอนเนคกับเดรก ซึ่งไอ้คลื่นตรงนั้นนะมันก็จะ ซัดเข้ามา แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่หลังเกาะแล้วเราเดินทางแค่อยู่ในระหว่างหลังเกาะมันก็จะไม่คงเอง ใช่เพราะเดี๋ยวมันก็จะแป๊บเดียวก็จะผ่านไป ใช่ อ่ะ เป็นไงบ้างกับการมาขั้วโลกใต้ครั้งแรก Amazing Amazing ยังไง Amazing จริงมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรซีนารีที่ไม่เคยเห็นมันเป็นภูมิประเทศที่แปลกตาโอเค ฉันเคยเห็นภูเขาน้ำแข็งฉันเคยเห็นภูเขาหิมะมาแต่ว่า อันนี้มันแบบไม่รู้ทำไมว่าอาจจะด้วยสัตว์ด้วยอาจจะด้วยเพนกวินด้วยแมวน้ำแล้วก็อย่างวันนี้เราก็จะได้เห็นตัวเป็น กำแพงน้ำแข็งที่มีเอเลี่ยนของเรา ที่มีเอเลี่ยนอยู่ข้างหลังของไอ้พลอยอย่าเรียกของเรานะครับก็จะได้เห็นสิ่งนั้นแล้วแบบอันเนี้ยแปลกตาดีคือมันเป็นแบบกำแพงน้ำแข็งยาวๆแบบ ยาวมากจริง ซึ่ง Amazing ก็อันนี้แค่ 2 วันแรก จริง ซึ่งสำหรับเรานะ เราอาจจะแบบไม่ได้เอ็กซ์เพรสความตื่นเต้นแบบว้าวตื่นเต้นขนาดนั้นเพราะว่าไอ้แลนดิ้งที่เราลงครั้งแรกอ่ะมันต้องเงียบแบบจริงๆมันต้องเงียบทุกที่อยู่แล้วแหละเพราะเป็นแพนกวินเยอะมันเหมือนมันต้องคำนึงหลายๆอย่างด้วยอาจจะแบบไม่สามารถฟรีได้แบบว่าวิ่งเย้ถึงแล้วตะโกนได้ขนาดนั้น แต่ในใจมันก็ยังมีความเขาเรียกสตันอยู่แบบว่าถึงจริงหรอวะอะไรอย่างเงี้ยถามว่า first impression สำหรับเรานะเรารู้สึกว่ามันสวยงามจริงมันเต็มไปด้วยสัตว์ที่แบบมันมีโมเมนต์หนึ่งที่เราไม่ได้ถ่ายในวันนี้นะก็คือจังหวะที่ทางทริปเขาบอกว่าเนี่ยทั้งวันเนี่ยมันแต่คุยกันเสียงเท้าเดินเสียงเสื้อผ้าเสียงกันนู่นนี่นั่นเขาบอกว่าทุกคน40 คนที่อยู่ตรงนั้นทุกคนลองไม่ขยับเลยดิและลองเงียบที่สุดเราจะมาฟังเสียงโคโลกใต้ไปด้วยกันโอ้โหจังหวะที่ทุกคนคือปกติครับเราเที่ยวคนเดียวใช่ปะเราก็จะมีจังหวะที่เราชอบฟังเงียบๆคนเดียวแบบได้ยินเสียงนกเสียงกาคนเดียวแต่ไม่เห็นว่าทัวร์เนี่ยที่เป็นเรือที่มีครบจำนวนคน40 กว่าคนอ่ะเขาจะทำให้ทุกคนอ่ะสามารถมีโมเมนต์นั้นได้พร้อมกันเว้ยแล้วเราว่าความสวยงามของเราอ่ะมันไม่ใช่แค่ภาพที่เราเห็นอ่ะแต่มันคือเสียงที่มันโคตรเงียบแบบ Amazing มากเงียบแบบได้ยินแค่เสียงลมใช่แล้วก็ได้เสียงคลื่นอยู่ไกลๆเลยแต่ว่าเกาะที่เราไปวันเนี้ยไม่ได้เกาะที่มีสัตว์นะแต่ว่าถ้าไม่แน่มีบ้างมันน้อยถ้าพรุ่งนี้มันมีทำเซสชั่นแบบเงียบๆเหมือนวันเนี้ยอาจจะได้ยินเสียงเพนกวินที่แบบมันเงียบมากๆที่ยังไงไปสวนสัตว์ก็ให้เสียงเงียบขนาดเนี้ยไม่ได้แล้วก็อีกอันนึงที่เรารู้สึกอันนึงก็คือในเรื่องของโลกร้อนที่เราพูดมันอาจจะฟังดูน่าเบื่อทุกคนแต่ว่ามันคือสิ่งที่เราสัมผัสได้จริงๆคือมันร้อนกว่าที่เราคิดเอาจริงๆด้วยวะคือมีจังหวะหลายจังหวะมากที่เราเดินไฮกิ้งอ่ะแล้วเราบ่นไม่ทันว่าอยากถอดเสื้อวะร้อนวะอีกอันนึงที่เราไม่ได้คิดว่าจะถ่ายทอดในคลิปนี้ที่เป็นแบบ first impression หรือว่าการมาครั้งแรกของคนโลกใต้ได้แบบไปเยอะมากๆในคลิปเนี่ยคือเรื่องของการเล่าวานเอาพูดตรงๆคือไม่ได้ตั้งใจที่จะเล่าเรื่องนี้เลยคือตอนแรกจะเล่าตั้งใจความเล่าของความสวยงามเลยแต่ทุกๆความสวยงามมันสอดแทรกไปด้วยอดีตที่เต็มไปด้วยของเรื่องราวของการทำลายล้างธรรมชาติที่เราทำให้เราจินตนาการไหมว่าแบบมันคงจะสวยกว่านี้มากๆในอดีตเนาะแต่เสียดายจังที่เราไม่ได้มาในช่วงเวลานั้นอะไรก็ตามแต่ว่ามันก็เป็นพาร์ทหนึ่งของการมาที่นี่แหละเพราะว่าทุกที่เขาบอกว่าก็ต้องเห็นซากปรักหักพังแล้วก็เศษซากของอดีตที่เคยเป็นมาอะไรแบบนี้ ทุกเกาะที่เราไปมา2 วันเนี่ยมันมีฟอสซิลปลาวาฬเต็มไปหมดเลยทุกที่เลยแล้วมันก็หยุดไม่ได้ที่เขาจะต้องแบบให้เล่าให้เราฟังในเรื่องปลาวาฬแล้วเราก็ต้องเล่าให้ทุกคนฟังเป็นท็อปเป็นที่ป๊อปอัพขึ้นมาในเกือบทุกจุดที่เราไปมา โดยเฉพาะวันนี้ที่ไปมามันก็จะเป็นเกาะสำหรับนักล่าปลาวาฬโดยเฉพาะเลยมีถังน้ำมันปลาวาฬมีนู่นมีนี่มีนั่นที่เกี่ยวกับปลาวาฬการล่าปลาวาฬโดยเฉพาะก็เลยจะเป็นท็อปิกที่ถูกพูดขึ้นมาบ่อยหน่อยก็ประมาณนี้ทุกคนแล้วก็นี่ไหนนะนี่แล้วเมื่อกี้นี้เราได้สิ่งนี้มาด้วยน่ารักมากอันนี้คือเป็นออฟซีนเนาะเผื่อใครอยากรู้เป็นเรื่องราวสตอรี่น่ารักละกันเรารู้สึกว่าอีกอันนึงของความพิเศษที่แบบเดินทางบนเรือลำนี้นะคือมันทำให้คนแปลกหน้ากว่า40 คนได้มาอยู่บนเรือลำเดียวกันที่ไม่มีเน็ตเป็นเวลา19 วันทุกคนลองคิดดูซิว่าบนโลกใบนี้มันจะมีทริปแบบเนี้ยอีกสักกี่ทริปวะก็ทั้งชีวิตเรา2 คนยังไม่เคยออฟไลน์เรายังไม่เคยออฟไลน์นานแล้วคน40 คนอะที่ต้องมาอยู่ในที่แคบด้วยกันอะเราไม่มีเน็ตมันต้องแบบมีแต่คุยกันแล้วก็คุยกันแล้วทำให้เกิดเมจิกโมเมนต์บางอย่างที่บางทีอาจจะเกิดขึ้นในที่อื่นก็ได้แหละแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราได้มาคุยกันละกันแล้วก็เราได้หนังสือเล่มนี้มาจาก
คนบนเรือคนหนึ่งนะคะที่เป็นผู้ชายคนหนึ่งแล้วกันเขาอาจจะเห็นเราแบบถ่ายคลิปวิดีโอแบบเนี้ยเยอะแบบตลอดเวลาให้ทุกคนได้ดูเพราะเราต้องเป็นหนึ่งในอาชีพเราด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วคนในทริปก็จะแบบเห็นว่าเราก็ถ่ายทำตลอดเวลานั่งโกงกันอยู่แล้วผู้ชายคนนั้นเขาก็นั่งอยู่ฝั่งนี้นะคะเขาก็จดสมุดอยู่ความเป็นยุโรปเนาะเขาก็นั่งจดแล้วเขาก็พูดกับเราว่าคุณเคยคิดแบบที่อยากจะบันทึกบรรยากเพื่อตัวคุณเองบ้างไหมที่แบบไม่ใช่เรคคอร์ดวิดีโอแล้วก็แชร์ให้คนอื่นแต่เพื่อบันทึกบางอย่างที่มันเป็นอินสไตล์ของคุณจริงๆเพื่อตัวคุณเองให้คุณได้กลับมาอ่านในอนาคตคือเอาจริงๆคือไม่ได้เขียนปากกากับหนังสือมาตั้งแต่สมัยที่เราก่อนทำ YouTube คือเมื่อก่อนก็เคยเขียนบ้างก่อนตอนเรียนจบอะไรเงี้ยที่คนถ้าใครได้อ่านหนังสือของเราก็คือมาจากหนังสือการบันทึกของเราอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่พอเราเริ่มทำ YouTube อะไรเงี้ยมันถูกกลายเป็นเรคคอร์ดทั้งหมดก็คือเป็นคลิปที่ทุกคนดูตอนนี้อะไรเงี้ยแต่ว่านั่นก็เป็นที่มาที่ทำให้พี่คนนั้นนะฮะมอบหนังสือให้เราเมื่อตะกี้นี้ไม่อยากจะเปิดให้ดูแต่ว่าเราบอกเขาว่าช่วยเขียนบางอย่างที่แบบให้ฉันได้ไหมแล้วเขาก็เขียนให้เราหน้าแรกนะคะซึ่งเราจะไม่บอกว่าเขียนว่าอะไรละกันเพราะว่ามันค่อนข้างจะให้ตัวเองนิดนึงแต่ว่าเขาเขียนดีจนเรานั่งซึมและเกือบน้ำตาไหลแบบคุณเป็นนักกวีได้เลย แต่ว่านี่คือความพิเศษของการเดินทางที่ทำให้คนแปลกหน้าแบบจากเอเชียหรือใครก็ตามแต่ได้มาเจอกันเนาะแล้วก็เป็นความพิเศษของเรือลำนี้ที่เราไม่ได้คิดว่ามันจะให้ได้มากขนาดนี้จริงๆแต่นี่เป็นเพียงแค่คลิปแรกของการเดินทางมาโคโลกใต้เท่านั้นเพราะเรายังมีอีกหลายวันที่เราจะอยู่ในทวีปแถบนี้นะคะกับดินแดนที่ไร้ผู้คนและ คลิปแรกเองเหรอที่เพิ่งจบคลิปแรกเองเหรอ ไม่คลิปแรกหลังจากเด็กพัสซาสนี่ว่าแบบนี่มาตั้งนานแล้วมึงได้คลิปเดียวเองเหรอ ไม่ก็คลิปแรกก็แบบว่าใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็อาจจะจอยกันไปก็จะได้เห็นพาร์ททั้งเที่ยวโคโลกใต้แล้วก็เห็นพาร์ทเราสองคนมามวยกันสับไปเห็นละก็อยากจะแชร์หลายพาร์ทให้ทุกคนได้ดูนะคะก็เป็นว่าทริปหน้าเราก็จะเดินทางไปยังอีกเกาะหนึ่งแล้วก็จะเรียกได้ว่าเหยียบแผ่นดินโคโลกใต้จริงๆแล้วละมั้งเดี๋ยวไปดูกันแล้วกันรอพรุ่งนี้ดีกว่าเพราะว่า แผนเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แผนมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆว่ากันแต่เราว่าต้องมีอะไรที่สนุกอีกเยอะมากๆก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะฮะแล้วอย่าลืมไปกดติดตาม Touch Alex Yu Thai ใน TikTok ได้เก่งมากแล้วก็ทัชใน IG ด้วยเย้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบาย